ข้าวประดับดินหรือที่ชาวอีสานเรียกกันอย่างคุ้นหูว่าบุญเดือน 9เป็นหนึ่งในพิธีกรรมสำคัญตามฮีต12จารีตประเพณี12เดือนของชาวภาคอีสานที่สืบทอดต่อกันมาไม่รู้กี่ชั่วอายุคนพิธีนี้จัดขึ้นเพียงปีละครั้งในช่วงแรม14ค่ำเดือน 9ตามปฏิทินจันทรคติตรงกับราวเดือนสิงหาคมถึงกันยายนในปฏิทินปัจจุบันจุดมุ่งหมายหลักคือการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับและผีไร้ญาติที่ไม่มีใครระลึกถึงในสายตาของคนอีสานการทำบุญเช่นนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษแต่ยังเป็นการเผื่อแผ่ไปถึงดวงวิญญาณที่กำลังเร่ร่อนอยู่ในโลกอื่นเหล่าผีเปรตผีไม่มีญาติหรือผู้ที่เสียชีวิตอย่างไร้การรำลึกจากคนเป็นการทำบุญให้จึงเสมือนการส่งน้ำใจและความเมตตาไปสู่ดินแดนที่มองไม่เห็นพิธีและสัญลักษณ์ในวันงานชาวบ้านจะเตรียมห่อข้าวน้อยทำจากใบตองหรือวัสดุธรรมชาติภายในบรรจุอาหารง่ายๆเช่นข้าวสวยเล็กน้อยขนมพื้นบ้านผลไม้หมากพลูหรือแม้กระทั่งบุหรี่หนึ่งมวนเครื่องทานเหล่านี้จะถูกนำไปประดับดินคือวางไว้ตามโคนต้นไม้ริมทางหรือบริเวณที่เชื่อกันว่าดวงวิญญาณสามารถมารับได้คำว่าประดับดินมีความหมายลึกซึ้งมันไม่ใช่เพียงการวางของลงบนพื้นแต่เป็นสัญลักษณ์ของการวางความระลึกถึงและความปรารถนาดีลงบนผืนแผ่นดินที่เป็นทั้งที่มาของชีวิตและที่สถิตสุดท้ายของผู้ล่วงลับช่วงเวลาแห่งความศรัทธาหัวใจของงานอยู่ที่ช่วงเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงฝีเท้าชาวบ้านที่เดินเรียงเป็นสายยาวไปตามคันนารอบวัดมือหนึ่งหิ้วตะกร้าอีกมือพนมเอ่ยชื่อนามของญาติผู้จากไปเพื่อเชิญให้มารับส่วนบุญเสียงเรียกชื่อเหล่านี้คล้ายเป็นภาษาลับที่เชื่อมโลกของคนเป็นกับโลกของผู้ล่วงลับเมื่อห่อข้าวน้อยถูกวางลงบางคนจะพนมมือหลับตาและกล่าวคำอุทิศบุญกุศลอย่างแผ่วเบาเสร็จแล้วจึงกลับมาที่วัดเพื่อตักบาตรและถวายพระตาหารเพลแด่พระภิกษุพร้อมกรวดน้ำทรงบุญไปยังผู้ล่วงลับอีกครั้งเป็นการย้ำเจตนาว่าส่วนบุญนี้ไม่ได้ถูกลืมเลือนไปกับสายลมยามเช้ารากเหง้าแห่งเรื่องเล่าหลายพื้นที่ในอีสานอธิบายที่มาของประเพณีนี้ด้วยเรื่องเล่าพุทธกาลว่าด้วยพระเจ้าพิมพิสารและญาติที่ตายไปเป็นเปรตมาร้องขอส่วนบุญเรื่องนี้ถูกเล่าซ้ำในงานบุญเดือน 9เพื่อเตือนใจว่าผู้ล่วงลับอาจยังเฝ้ารอการรำลึกจากคนเป็นและการทำบุญเล็กๆเพียงปีละครั้งอาจเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมโลกสองฝั่งเข้าหากันทำไมต้องประดับดินใจกลางของพิธีอยู่ที่การวางของลงกับพื้นดินชื่อเรียกฝั่งลาวยังช่วยไขความหมายบุญห่อข้าวประดับดินแปลตรงตัวว่าบุญห่อข้าววางบุญดินบุญเท่ากับงานบุญห่อเท่ากับห่อข้าวประดับดินเท่ากับข้าวหรืออาหารที่วางกับพื้นจึงเป็นธรรมเนียมที่ตั้งใจให้ถึงมือวิญญาณมากที่สุดโดยไม่สร้างระยะห่างระหว่างโลกคนเป็นกับผู้ล่วงลับเลยสักนิดเหตุผลเชิงความเชื่อจังหวะแห่งการปล่อยดวงวิญญาณความเชื่อพื้นบ้านพุทธศาสนาในลุ่มโขงมองว่าวันแรมช่วงเดือน 9เป็นหน้าต่างเวลาที่ภพภูมิเปิดดวงวิญญาณถูกปล่อยให้ออกมาเยี่ยมโลกมนุษย์ชั่วคราวจึงเตรียมอาหารเล็กๆห่อใบตองวางไว้กับพื้นตามโคนไม้ริมคันนาเพื่อให้หยิบกินได้ทันทีตั้งแต่ย่ำรุ่งไม่ต้องปีนป่ายหรือผ่านพิธีรีตองใดๆก่อนถึงวัด
อุทิศแก่ผีไร้ญาตินอกจากเอ่ยชื่อบรรพบุรุษของตนแล้วชาวบ้านยังตั้งใจเผื่อไปถึงผู้ตายที่ไม่มีใครระลึกถึงการวางบนดินริมทางกระจายเป็นจุดๆทำให้วิญญาณเร่ร่อนก็พบได้ง่ายนี่คือเมตตาธรรมในระดับชุมชนมากกว่าจะเป็นพิธีส่วนตัวของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแหล่งข้อมูลสาธารณะของรัฐย้ำว่าบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับและผีไม่มีญาติที่ทำกันประจำปีในเดือน 9 ของอีสานย่ำรุ่งก่อนสว่างหลายพื้นที่ตื่นตั้งแต่ตี 3 ถึงตี 4 เพื่อทันเวลารับแขกจากอีกภพเพราะเชื่อว่าเป็นช่วงที่วิญญาณเพิ่งได้รับการปล่อยและกำลังออกตามหาอาหารบุญพอแดดสูงจึงกลับมารวมพิธีตักบาตรที่วัดแล้วกรวดน้ำอุทิศซ้ำอีกชั้นหนึ่งชั้นความหมายเชิงสัญลักษณ์ดินเท่ากับพรมแดนสองโลกพื้นดินคือระนาบร่วมที่คนอยู่จริงและผู้จากไปเท่ากับแตะกันได้การวางลงกับดินจึงเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเขาเหน็ดเหนื่อยหิวโหยหรือยังเวียนว่ายอยู่ต่ำกว่าระดับมนุษย์การตั้งเครื่องทานไว้ต่ำที่สุดคือการเปิดทางให้เข้าถึงได้จริงความถ่อมตนของผู้ให้ไม่ใช่การเชิญให้ขึ้นศาลหรือแท่นสูงแต่เป็นผู้เป็นที่เท่ากับก้มลงวางของถึงพื้นท่าทีนี้สื่อความอ่อนน้อมและกตัญญูต่อบรรพบุรุษการระลึกและการไม่ลืมการกระจายห่อข้าวตามโคนไม้ริมคันนาทำให้พื้นที่ทั้งหมู่บ้านเท่ากับกลายเป็นอนุสรณ์ชั่วคราวเตือนกันว่ามีใครบางคนเคยเดินดินผืนนี้มาก่อนหน้าเราภาพพิธีที่มักเห็น Ritual Choreography เตรียมห่อข้าวน้อยห่อใบตองใส่อาหารง่ายๆที่กินได้จริงออกวางก่อนฟ้าสางตามโคนไม้ริมทางข้างคันนาเรียกชื่อผู้ล่วงลับทีละคนกลับเข้าวัดยามเช้าตักบาตรถวายจังหันแล้วกรวดน้ำอุทิศตอกย้ำเจตนาอีกครั้งเหตุผลวางกับดินเท่ากับให้หยิบกินได้ทันทีและการตื่นก่อนรุ่งมีอธิบายไว้ชัดในบทความงานบุญของวัดลาวซึ่งถอดความเชื่อเดียวกับลุ่มโขงขณะที่สำนักพิมพ์ประชาสัมพันธ์เขต 2ให้กรอบว่าเป็นบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับและผีไม่มีญาติประจำเดือน 9รากเรื่องเล่าที่ค้ำยันพิธีหลายชุมชนโยงกับตำนานสมัยพุทธกาลเช่นเรื่องพระเจ้าพิมพิสารและเปรตญาติว่ามีช่วงเวลาที่ดวงวิญญาณได้รับส่วนบุญได้จริงแนวคิดนี้ถูกเล่าซ้ำในงานบุญเดือน 9และฝั่งลาวก็ชี้ชัดว่าวันแรมเป็นเวลาที่วิญญาณถูกปล่อยให้ท่องโลกจึงต้องจัดวางอาหารไว้เท่ากับบนดินให้เข้าถึงได้ทันทีสะท้อนเมตตาความกตัญญูและการไม่ทอดทิ้งผู้ที่ไม่มีใครเอ่ยนามของที่ใช้ทำบุญห่อข้าวน้อยและเครื่องอุทิศในย่ำรุ่นของวันบุญข้าวประดับดินชาวอีสานจะเตรียมของใส่ห่อข้าวน้อยหรือขันหมากเบงเล็กๆเป็นชุดอุทิศขนาดกระทัดรัดที่พอเหมาะสำหรับวิญญาณและผีไร้ญาติแต่แม้จะเล็กก็เต็มไปด้วยความตั้งใจและความหมายหัวใจของห่อนี้คือข้าวสุกซึ่งอาจเป็นข้าวเหนียวห่อด้วยใบตองเขียนด้วยตอกหรือเส้นตอกไม้ไผ่เล็กๆแน่นหนาบ้างก็ใส่กลอยขนมกล้วยหอมหวานหรือขนมบัวลอยที่ต้มใหม่ๆให้ยังอุ่นหรือข้าวต้มมัดห่อใบตองคู่เป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันนอกจากนี้ยังมีผลไม้ที่หาได้ในฤดูกาลเช่นกล้วยน้ำว้าสุกแตงโมหรือส้มโอส่วนหนึ่งเพื่อความหลากหลายอีกส่วนเพื่อกลิ่นหอมและสีสันที่เย้ายวนให้วิญญาณมาหยิบกินตามความเชื่อบางพื้นที่ยังใส่หมากพลูและบุหรี่ลงในห่อด้วยเหมือนฝากของโปรดให้ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วในบางท้องถิ่นโดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ป่าและสวนกล้วยจะเห็นภาพกล้วยร้อยเป็นพวงใช้เชือกกล้วยหรือเถาวัลย์ผูกแขนไว้ตามต้นไม้ริมทางหรือเอาไปพาดไว้กับกิ่งไม้ใหญ่ถือเป็นการทำบุญให้ผีป่าผีไร้ญาติที่เชื่อกันว่ามักสัญจรผ่านเส้นทางเหล่านี้ทุกสิ่งในห่อข้าวน้อยจึงไม่ใช่เพียงอาหารแต่คือภาษาสัญลักษณ์ของความกตัญญูความเมตตาและการแบ่งปันเชื่อกันว่าผู้ล่วงลับจะรับรู้ถึงความตั้งใจนี้เหมือนได้กลับมามีส่วนร่วมในมื้อเช้าของครอบครัวอีกครั้ง
แม้จะอยู่ต่างภพกันแล้วก็ตาม ตำนาน เรื่องเล่า ต้นเขา ในรากเหง้าของบุญข้าวประดับดินนั้น มีเรื่องเล่าผูกพันกับนิทานธรรมบทในสมัยพุทธกาลซึ่งไม่เพียงเป็นนิทานธรรมะ แต่เป็นต้นทานความเชื่อที่สืบต่อมาเป็นประเพณีในอีสาน เรื่องเริ่มขึ้นที่ พระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองกรุงราชคฤห์แคว้นมคธในยุคที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันมหาวิหาร พระองค์ทรงเป็นพุทธศาสนุปถัมภกผู้ศรัทธาแรงกล้าทว่าในวังกลับมีญาติพี่น้องบางคนมิได้เดินตามทางธรรมเล่าว่าญาติกลุ่มนี้ลักเอาทรัพย์และของใช้ของสงฆ์ไปด้วยความโลภและความไม่เกรงกลัวพอสิ้นชีวิตลงจิตที่เศร้าหมองพาให้ไปเกิดในภพภูมิของเปรตสัตว์นรกตนผอมโซร่างกายสูงโยงปากเท่าเข็มคอแคบเป็นหลอดกินอะไรไม่ได้เต็มคำต้องทนทรมานด้วยความหิวโหยคืนหนึ่งเปรตเหล่านี้มาปรากฏที่ริมกำแพงพระราชวังส่งเสียงโหยหวนและร่ำไห้ขอส่วนบุญจากพระเจ้าพิมพิสารเสียงนั้นแผ่วราวลมพัดแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ร้อนและความหวังพระเจ้าพิมพิสารทรงตกพระทัยและสงสารอย่างยิ่งแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรรุ่งเช้าพระองค์จึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าณพระเวฬุวันมหาวิหารเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่าวิญญาณเหล่านี้สามารถรับผลบุญได้หากมีผู้ทำกุศลแล้วอุทิศให้ตรงถึงพวกเขาพระเจ้าพิมพิสารจึงจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารและของใช้แด่พระสงฆ์พร้อมตั้งจิตอุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับเหล่านั้นเมื่อพิธีเสร็จสิ้นเปรตทั้งหลายก็ได้รับบุญนั้นทันทีรูปร่างค่อยเปลี่ยนจากผอมแห้งเป็นผ่องใสหลุดพ้นจากภาวะทุกข์ทรมานตั้งแต่นั้นมาธรรมเนียมการทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับในช่วงเดือนพิเศษจึงถือกำเนิดขึ้นและในดินแดนลุ่มน้ำโขงทั้งฝั่งอีสานและลาวได้สืบต่อมาเป็นบุญข้าวประดับดินโดยเลือกจัดในเดือน9แรม14ค่ำตามปฏิทินจันทรคติเพราะเชื่อว่าเป็นช่วงที่ประตูระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณเปิดกว้างที่สุดวิญญาณจึงรับบุญได้ง่ายจังหวะเวลาและบรรยากาศพิธีบุญข้าวประดับดินมีจังหวะเวลาและบรรยากาศเฉพาะตัวที่สะท้อนความศรัทธาและความละเอียดอ่อนของความเชื่อเช้ามืดก่อนตะวันขึ้นพิธีมักเริ่มตั้งแต่ตี 4 ถึงตี 5ขึ้นอยู่กับชุมชนและฤดูกาลย่ำรุ่งก่อนแสงแรกของดวงอาทิตย์เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณผู้ล่วงลับและผีไร้ญาติเริ่มออกจากโลกฝ่ายวิญญาณเพื่อตามหาอาหารบุญเสียงรอบหมู่บ้านเงียบสงัดหมอกบางๆพรมยอดหญ้าและท้องนากลิ่นความชื้นของดินและใบไม้ปนกลิ่นธูปเทียนจากบ้านใกล้เรือนเคียงชาวบ้านถือตะกร้าใบตองหรือห่อข้าวน้อยเดินไปตามคันนาหรือริมทางเพื่อวางของสำหรับวิญญาณการเคลื่อนไหวเรียบง่ายเงียบและตั้งจิตอุทิศอย่างจริงใจวางข้าวประดับดินข้าวและของกินเล็กๆจะถูกวางตรงพื้นหรือโคนต้นไม้เพื่อให้วิญญาณหยิบกินได้สะดวกผู้ทำบุญมักเอ่ยชื่อบรรพบุรุษญาติมิตรที่ล่วงลับพร้อมภาวนาเงียบๆการกระจายห่อข้าวตามจุดต่างๆของหมู่บ้านเปรียบเหมือนการสร้างเส้นทางบุญให้วิญญาณได้รับของอย่างทั่วถึงตักบาตรเพลนที่วัดหลังวางข้าวประดับดินแล้วช่วงสายหรือเพลนชาวบ้านจะเดินทางไปวัดทำบุญตักบาตรถวายอาหารพระสงฆ์และกรวดน้ำอุทิศให้ผู้ล่วงลับซ้ำอีกครั้งพิธีที่วัดเต็มไปด้วยเสียงสวดมนต์บทสวดกรวดน้ำและธูปเทียนแสงอาทิตย์เริ่มส่องมาสร้างบรรยากาศอบอุ่นชั้นความหมายในจังหวะเวลาการทำพิธีก่อนตะวันขึ้นสะท้อนการให้เกียรติวิญญาณไม่รบกวนเวลาของมนุษย์การทำตักบาตรเพลนต่อเสริมความหมายของบุญและความต่อเนื่องของการอุทิศทั้งสองช่วงเวลาแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณอย่างละเอียดอ่อน
บรรยากาศโดยรวม แสงอรุณอ่อนๆผสมหมอกควันทูบเสียงธรรมชาติเช่น น้ำไหลน้อยๆนกร้องและใบไม้เสียดสีกันในสายลมความเงียบสงัดผสานกับกิจกรรมเล็กๆของชาวบ้านทำให้ผู้เข้าพิธีรู้สึกเชื่อมโยงกับอดีตและบรรพบุรุษอย่างลึกซึ้งความสัมพันธ์ข้ามลุ่มน้ำโขงประเพณีบุญข้าวประดับดินของชาวอีสานไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพังแต่เป็นส่วนหนึ่งของรากวัฒนธรรมและความเชื่อที่ข้ามลุ่มน้ำโขงโดยเฉพาะฝั่งลาวซึ่งมีเทศกาลคล้ายกันเรียกว่าบุญห่อข้าวประดับดินโบนห่อข้าวประดับดินทั้งสองฝั่งไทยและลาวมีเนื้อหาพิธีใกล้เคียงกันเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณผู้ล่วงลับและผีไร้ญาติมีการเตรียมห่อข้าวและของกินเล็กๆวางไว้ตามพื้นดินใต้ต้นไม้หรือริมทางนิยมทำในช่วงเดือน 9 แรม 14 ค่ำตามปฏิทินจันทรคติ เน้นความเชื่อว่าวิญญาณสามารถรับบุญได้ง่ายในช่วงเวลานี้สิ่งที่แตกต่างเล็กน้อยคือรายละเอียดของถวายและวิธีจัดพิธีบางท้องที่ฝั่งลาวอาจใส่ขนมท้องถิ่นหรือผลไม้เฉพาะฤดูกาลเพิ่มการร้องสวดวนแบบพุทธศาสนาลาวรากวัฒนธรรมร่วมของลุ่มน้ำโขงการมีประเพณีใกล้เคียงกันทั้งสองฝั่งแสดงให้เห็นว่าวิถีชีวิตเกษตรกรรมและปฏิทินจันทรคติเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดช่วงเวลาและวิธีทำพิธีความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและบรรพชนเป็นรากทางศาสนาและวัฒนธรรมที่ฝังลึกในภูมิภาคการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างชุมชนลุ่มน้ำโขงทำให้พิธีกรรมมีรูปแบบใกล้เคียงแต่ก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นกล่าวได้ว่าบุญข้าวประดับดินหรือบุญห่อข้าวประดับดินคือหนึ่งในตัวอย่างของสายใยวัฒนธรรมและความเชื่อที่เชื่อมคนในลุ่มน้ำโขงเข้าด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวบุญข้าวประดับดินความหมายและวัตถุประสงค์เป็นหนึ่งในฮีต12ของชาวอีสานจัดขึ้นปีละครั้งช่วงแรม 14 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจันทรคติ วัตถุประสงค์หลักอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับและผีไร้ญาติเป็นการแสดงความกตัญญูและเมตตาต่อบรรพชนต้นกำเนิดนิทานธรรมบทสมัยพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสารพบญาติผู้ล่วงลับเป็นเปรตร้องขอส่วนบุญทรงกราบทูลพระพุทธเจ้าและทำบุญอุทิศให้หลังจากนั้นมีธรรมเนียมทำบุญอุทิศแก่ผู้ล่วงลับช่วงเดือนนี้ทำไมต้องประดับดินการวางของตรงพื้นดินหรือโคนต้นไม้เพื่อให้วิญญาณหยิบกินได้สะดวกเป็นสัญลักษณ์แห่งเมตตาและความระลึกถึงบรรพชนฝั่งลาวเรียกว่าบุญห่อข้าวประดับดินแปลตรงตัวว่าบุญห่อข้าววางบนดินของที่ใช้ทำบุญห่อข้าวน้อยหรือขันหมากเบงเล็กๆข้าวเหนียวขนมกล้วยขนมบัวลอยข้าวต้มมัดผลไม้ตามฤดูกาลหมากพลูบุหรี่บางถิ่นพกกล้วยไม้เป็นพวงวางหรือแขวนตามต้นไม้จังหวะเวลาและพิธีเช้ามืดหรือตี 4 ตี 5ก่อนตะวันขึ้นเพื่อเชิญวิญญาณรับของผู้ทำบุญวางข้าวประดับดินพร้อมเอ่ยชื่อญาติผู้ล่วงลับหลังวางของจะไปตักบาตรเพลที่วัดและกรวดน้ำอุทิศบุญบรรยากาศหมอกบางๆแสงอรุณอ่อนๆเสียงธรรมชาติเงียบสงัดและศักดิ์สิทธิ์ความสัมพันธ์ข้ามลุ่มน้ำโขง
ฝั่งลาวมีเทศกาลบุญห่อข้าวประดับดิน เนื้อหาใกล้เคียงกัน คือเลี้ยงวิญญาณบรรพชน สะท้อนรากวัฒนธรรมและความเชื่อร่วมของลุ่มน้ำโขง แสดงให้เห็นสายใยวัฒนธรรมและพิธีกรรมที่เชื่อมคนและผู้ล่วงลับ สรุปสั้นๆ บุญข้าวประดับดิน คือพิธีกรรมปีละครั้งของชาวอีสานที่เชื่อมโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ ผ่านการวางข้าวและของกินลงพื้นดิน อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ เป็นทั้งการระลึกถึงบรรพชน และการสร้างความผูกพันทางวัฒนธรรม ข้ามลุ่มน้ำโขง